จักรยานพับได้ครับรุ่นนี้เป็นจักรยานพับได้ที่น้ำหนักเบามากนะประมาณ10 กว่าโลเบามากเนี่ยยกมือเดียวได้เลยแล้วก็มีให้เลือกหลายสีเป็นทรงแบบวินเทจเลยที่ผมชอบคือเบาะเขาทำมาค่อนข้างนิ่มนะเบาะนิ่มที่จับก็นิ่มๆเป็นตัวที่มีเกียร์นะครับมีเกียร์เป็นชิโมโน่เกียร์7 สปีดนะมีเกียร์เดี๋ยวพับให้ดูครับเวลาเราจะเก็บใส่ท้ายรถเก๋งเนี่ยยังใส่ได้เลยเวลาพับนะก็เอาเบาะลงก่อนเบาะเนี่ยปรับสูงต่ำได้แบบนี้เลยเอาเบาะลงก่อนนะเสร็จแล้วก็ตรงนี้ดึงมามันจะมีสลักตรงนี้เห็นปะเราแค่ปลดตัวล็อกออกแล้วก็พับเข้ามาได้เลยแบบนี้ส่วนตัวคอเนี่ยก็มีตัวล็อกอยู่ดึงคอตรงนี้ปุ๊บหักลงไปมันพับใส่ท้ายรถเก่งได้เลยมันเบามากรุ่นเนี้ยเบาแล้วก็ยกอย่างนี้ได้เลยนะใครที่แบบว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากได้จักรยานไปไว้ใช้นี่รถเก่งนะเนี่ยรถเก่งขนาดของผมมีของอยู่ในรถนะยังใส่ได้เลยเนี่ยใส่ผ้าใบ